สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่3แล้วนะครับพาร์ทที่แล้วนะครับผมได้คุยเรื่องของการใช้งาน Create Layer Mask นะครับแล้วก็ Clip Add Layer Below นะครับผมได้ย้ายโปรแกรมจาก Clip Studio นะครับไปใช้งานในโปรแกรม Photoshop นะครับใน Photoshop นะครับก็จะมี Free Transform นะครับ Free Transform ของ Photoshop นะครับซึ่งผมคิดว่ามันใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะครับผมมาลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าการใช้งานร่วมกับเวลาเรากดปุ่ม Command ปุ่ม Option หรือว่ากดปุ่ม Shift ไปด้วยเนี่ยมันจะให้ผลออกมาอย่างไรนะครับอันแรกนะครับกดปุ่ม Command ร่วมไปด้วยนะครับสังเกตดูนะครับว่าของใครยังไม่มีช่องสี่เหลี่ยมตรงมุมหรือว่าตรงขอบด้านข้างให้เราปรับแต่งนะครับให้เราไปคลิกถูกข้างหน้าช่อง Transform Control นะครับอันแรกนะครับกดปุ่ม Command นะครับหรือว่าใน PC ก็เป็นการกดปุ่ม Control นะครับเป็นการ Transform แบบอิสระนะครับอีกอันนึงนะครับการกด Shift เป็นการ Transform ให้เชฟหรือว่ารูปทรงนะครับยังคงตัวอยู่นะครับเป็นการย่อขยายอีกอันนึงครับกด Command แล้วก็ Option จะเป็นการ Transform จุดที่เราปรับแต่งกับ Point ที่อยู่ตรงข้ามในแนวเฉียงนะครับมันจะขยับตามอีกอันนึงนะครับอันนี้ที่ผมใช้ในการทำพื้นกระเบื้องให้มันเป็น Perspective ก็คือกด3ปุ่มเลยนะครับปุ่ม Command Option แล้วก็ Shift ไปด้วยเวลาที่ผมทำลายกระเบื้องครับผมจะทำมาเป็น1ชิ้นก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการจัดเรียงตรง Photoshop มันจะมีความง่ายเวลาเราจัดเรียงครับมันจะมีเครื่องมือทำให้เราเรียงตรงแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นหลังจากเราเรียงกระเบื้องด้านล่างปรับให้มันอยู่ในรูปทรงของแนว Perspective เรียบร้อยแล้วตรงกระเบื้องผนังพยายามที่จะทำให้มันมีความไม่เท่ากันของกระเบื้องนะครับเหมือนเวลาช่างที่เขายาแนวใต้กระเบื้องไม่เรียบอะครับมันจะไม่สม่ำเสมอกันทำให้มุมอีกด้านหนึ่งยุบลงไปตรงเก้าอี้ผมก็มีการทำให้มันมีเงาสะท้อนนะครับตรงที่น้องเขานั่งทำเงาสะท้อนตรงขาโต๊ะก็ใช้ลายกระเบื้องนะครับแล้วก็มาจัดรูปทรงให้มันมีความโค้งแปะเข้าไปอีกทีหนึ่งเลเยอร์ตรงนั้นนะให้เป็นโหมดมัลติพายนะครับการลงสีเครื่องกระเบื้องนะครับผมใช้ในโหมดมัลติพายโหมดมัลติพายนะครับลักษณะที่ระบายลงไปแล้วผลที่มันออกมามันเหมือนสีที่ยังไม่โดนแสงสีที่อยู่ในเงาcan feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect it's hard to believe. There's a reason. ผมมีใช้เคิร์ฟนะครับในการปรับแต่งเงาให้มันเปลี่ยนสี It gets tough just breathing. I'm alone but I'm still feeling like someone's with me. อันนึงนะครับผมมาระบายตามขอบของตัวคาแรคเตอร์ครับด้วยความที่ว่าเราทำ Layer Mask ไว้ใช่ไหมครับ Layer Mask เนี่ยมันเป็นขอบคมมากๆเลยนะครับวิธีการแก้ไขก็ระบายขอบไปเลยครับมันเป็นการลดขอบครับทำให้มันดูไม่แข็งกระด้างและอีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวละครของเรากลืนลงไปในฉากด้วยหลายครั้งผมจะใช้พวก Lasso Tool ในการวาดรูปไปแล้วก็ใช้พวกบรัชที่มันมี texture ระบายลงไปเลยอาจจะคอยลบเพื่อทำลวดลายมันด้วย
Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient, waiting unaware, feeling like you're พาร์ทนี้คงจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาร์ทหน้าพาร์ทสุดท้ายเนี่ยจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นค่อยไว้มาติดตามดูกันนะครับพาร์ทนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับsudden. I feel your arms